คุณปู่ พี่เข้า ปู่ดีใจมากที่ได้เจอหลาน มันมีบางอย่างแปลกๆกับหินก้อนนี่นะ คุณปู่ครับลองสวมแว่นตาให้ดูสิครับ ฮะอ๋อ ปู่เห็นมันแล้ว หินก้อนนี้กำลังจะแตกว้าวว้าวว้าวโอ้โห เอาไม่คุณปู่ฮะ เขาตัวหนักเกินไปสำหรับหินนั่น มันดันน้ำหนักไม่ไหว เราต้องไปถึงที่นั่นและช่วยเขาให้ได้เลย เร็ว ใช้สายเคเบิลรถลากของฉันเหวี่ยงไปเหนือลาวา และขึ้นไปบนก้อนหิน แต่ระวังหน่อยนะ หินก้อนที่แข็งแรงที่สุดเท่านั้นที่จะรับน้ำหนักเราได้อะ ช่วยเราหาก้อนหินที่แข็งแรงที่สุด ก้อนหินที่แข็งแรงที่สุดคือก้อนที่ใหญ่ที่สุด ก้อนไหนใหญ่ที่สุด ก้อนนั้นใช่ พร้อมหรือยังพิคเคิลพร้อมแล้ว ว้าว เย้ ก้อนหินไม่แตกแล้ว เราเลือกก้อนที่ถูก เย้พี่เข้าเก่งมากเลยโอ้โห ฮะ เรากำลังไปครับคุณปู่ เราควรเหวี่ยงไปตรงไหนดีน่ะเบรส คราวนี้ก้อนหินที่แข็งแรงที่สุดคือก้อนที่ไม่มีรอยแตกเลย ก้อนไหนไม่มีรอยแตกเลย ก้อนนั้นใช่ ว้าวดูเหมือนว่าเราปลอดภัยดีบนก้อนหินก้อนนี้นะ ว้าวโอ้แย่แล้ กล่าว ว ไว้นะคุณปู่เราใกล้จะถึงแล้วสำหรับการเหวี่ยงครั้งสุดท้าย เราต้องใช้ก้อนหินที่ใหญ่ที่สุดโดยไม่มีรอยแตก ก้อนไหนใหญ่ที่สุดโดยไม่มีรอยแตก ก้อนนั้นใช่ว้าวว้าว ผมมาแล้วครับคุณปู่พิคเคิลลอยไปแล้วนายทำสำเร็จ หลานช่วยปู่ไว้พิกเคิลโอ้ปู่ภูมิใจหลานมาก อ้าวขอบคุณครับคุณปู่และตอนนี้ปู่ปลอดภัย เราก็ไปก่อกองไฟและย่างมัชเมลโล่กันได้แล้ว โอ้ ปู่คงรู้สึกหิวมัสเมลโล่มากแน่ๆลองฟังเสียงท้องปู่ร้องสิ โอ้บ้านะคุณปู่นั่นไม่ใช่เสียงท้องร้องนะ มันคือเสียงภูเขาไฟระเบิดต่างหากภูเขาไฟระเบิดงั้นเหรอ เราต้องออกจากภูเขาไฟนี้ให้เร็วที่สุด จับไว้ทุกๆคันฉันจะลากพวกเราออกไปจากที่นี่ด้วย Blazing Speed ว้าวเพื่อให้ฉันใช้ Blazing Speed พูดว่า Let's Bless Let'sครอบครัวพิคเคิลเริ่มจัดตั้งแคมป์เริ่มขึ้นแล้ว ข้างบนนี้ ดูฉันนะทุกๆคัน ฉันกำลังไต่ไปตามเชือกและฉันก็รู้สึกว่าไม่มีปัญหากับการทรงตัวอะไรเลยเอาการเข้าจนแล้ว โอ้ไม่นะเจ้าผู้ไก่ มันถูกยิงออกไปไกล ไกลมากๆเลย ไก่ที่น่าสงสารพวกนั้น ทั้งหลงทางทั้งโดดเดี่ยว พวกมันจะกลับมาที่คณะละครสัตว์ได้ยังไง ไม่ต้องห่วงดาริงตัน ไก่พวกนั้นคงอยู่ที่ไหนสักแห่ง และพวกเราจะตามหาพวกมันเอง ใช่แล้ว นายพูดถูก เราต้องไปช่วยพวกมัน รอกันนะพวกไก่ พวกเรากำลังไปแล้ว มาเลยลุยไป พวกเราพร้อมทันใด วิ่งเต็มกำลัง เตรียมพร้อมเราวาง ไป ลุยไปเพื่อจนภัย Let's go เราคือนักร้องอีก Let's go เร่งกันไปจนได้ใช้ Let's go พวกเราจะเป็นฮีโร่ Let's go มาเร็วลุยเลย
นี่คือรูปภาพของพวกไก่ที่หายไป มานับกันว่าเราต้องตามหาทั้งหมดกี่ตัว นับพร้อมกับฉันนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 พวกไก่ พวกแกอยู่ไหน ฉันได้ยินพวกมันนะ พวกมันพยายามจะบอกเราว่าพวกมันอยู่ตรงไหน แต่ฉันฟังไม่เข้าใจว่าพวกมันพูดอะไร แต่ฉันฟังเข้าใจนะว่าพวกมันพูดอะไร เพราะฉันพูดภาษาไก่ได้ นายพูดภาษาไก่ได้ด้วย ไก่ทั้ง3 คัน พูดว่ามันติดกับ อยู่บนนั้นบนต้นไม้ ทางนี้ ดูนั่น มันคือไก่คันแรก มันถูกเถาวัลย์พันตัวอยู่น่ะ ไม่ต้องห่วงนะเจ้าไก่ ฉันแค่ใช้เถาวัลย์นี้โหนไปตรงฝั่งนั้น และช่วยแกเอง อะไรเหรอ แกพูดว่าฉันควรจะระวังพวกเถาวัลย์งั้นเหรอ แต่พวกเถาวัลย์ไหนล่ะอ่ะโอ้ว รอก่อนดาร์ลิงตัน ว้าวฟิวมีบางสิ่งบอกกับฉันว่ามันคือเถาวัลย์ แย่แล้ว เราจะโหนไปหาเจ้าไก่ยังไง ถ้าเราไม่รู้ว่าเถาวัลย์เส้นไหนที่มันพันอยู่และเส้นไหนปลอดภัย ฉันรู้วิธี เราใช้วิธีเปรียบเทียบกัน เมื่อเธอเปรียบเทียบกัน เธอจะมองเห็นสิ่งที่เหมือนกัน หรือแตกต่างกัน ใช่แล้วเถาวัลย์ที่พันอยู่ดูเหมือนกัน การที่จะหาเถาวัลย์ที่ปลอดภัย เราจะต้องมองหาเส้นที่แตกต่างจากเส้นอื่น มาเร็ว ลองเอามาเปรียบเทียบเพื่อหาเถาวัลย์ที่ปลอดภัยกันเถอะนะ เถาวัลย์เส้นไหนดูแตกต่างจากเส้นอื่น เส้นนั้นใช่ มันมีลายเส้นโดยที่เส้นอื่นมีจุดหมดเลย ฉันมาแล้วเจ้าไก่ ได้แล้ว ไม่เป็นไรเจ้าไก่ ๆ เย้เฮ้ โหนได้เก่งมากเบลส แย่แล้วอ่ะ สกีจรวดกำลังจะพาครัชเชอร์ชนเข้ากับภูเขาน้ำโคลน เราต้องรีบไปช่วยด่วน ยังไงล่ะเบลสเราไม่มีอะไรที่ค่าแรงดีพอกับสกีจรวดเลยอะแต่ฉันมีใช้ไหมพรมฉันไง แน่นอนไหมพรมแค่เพียงเส้นเดียวคงมีค่าแรงดึงไม่พอ แต่ถ้าเอาไหมพรมทั้งหมดมารวมกัน มันก็จะแข็งแรงขึ้น และยิ่งใช้หลายเส้นมากเท่าไหร่ ยิ่งทนทานขึ้นเท่านั้น เยี่ยมรามี่ ถักได้เร็วมาก โอ้ ดูนี่สิ แกรมมี่ถักไหมพรมที่มีค่าแรงดึงเยอะมากๆเลยละ และมันจะต้องได้ผล ว้าว เสร็จแล้วเหรอ เร็วเข้าไปลองกัน เร็วเข้าที่รัก ช่วยคราชี่ด้วยนะ ไว้ใจเราได้เลยแกรมมี่ โอ้โอ้คราเชอร์เกือบถึงภูเขาโคลนแล้ว ช่วยด้วยเพื่อช่วยครัชเชอร์ให้ทัน ต้องใช้ตัวเร่งความเร็ว เพื่อให้ฉันซิ่งได้เร็วยิ่งขึ้น พูด Let's blast Let's blast เร็ว blast มีโอกาสแล้ว คิดว่าไหมพรมแกรมมี่แข็งแรงพอจะหยุดสกีจรวดได้ไหม มาดูกันดูเชือกไหมพรมของแกรมมี่มีค่าแรงดึง มากพอที่จะหยุดสกีจรวดได้แล้ว เดี๋ยว อะไรอ่ะ หยุดแล้ว พวกนั้นหยุดสกีเราได้ กระชีคุณโอเคไหม แกรมมี่คุณทำได้ คุณช่วยผม โอ้แกรมมี่ทำทุกอย่างให้คุณเสมอนะสุดที่รักของฉัน กระชีที่รักของฉันนะ
ดีที่ไม่เป็นไรนะครัชชี่ โอ้หมายถึงครัชเชอร์ ใช่ และแกรมมี่ของนายยอดมากเลย เฮ้ย ฉันคิดอะไรออกแล้ว คิดไงถ้าเราจะฉลองด้วยการกินไอศกรีม เยี่ยมเลย ไอศครีมแบบไหนเหรอ แล้วแต่คุณเลยนะคะที่รัก โอ้ รู้แล้ว เราใช้ปืนใหญ่น้ำได้นี่ ปืนใหญ่น้ำจะปล่อยกระแสน้ำที่รุนแรงมากๆพอที่จะทำลายก้อนน้ำแข็งได้เลยล่ะ เร็วเข้า รีบเปลี่ยนฉันให้เป็นปืนใหญ่น้ำเลย อย่างแรกคือวาล์วน้ำ มันเป็นตัวส่งน้ำในปืนใหญ่ เพื่อจะสร้างวาล์วพูดว้าวว้าวเยี่ยมมาก และต้องมีหัวปั๊มเพื่อดันน้ำด้วยแรงอันทรงพลัง เพื่อสร้างหัวปั๊มพูดปั๊มปั๊มและสิ่งสุดท้ายคือหัวฉีดเพื่อเล็งตอนเรายิงน้ำออกไป เพื่อสร้างหัวฉีดน้ำพูดหัวฉีด หัวฉีด โอ้ใช่ ฉันคือปืนใหญ่น้ำ Monster Machine เยี่ยมเลย เร็วเข้า ไปละลายน้ำแข็งกัน เย้ ยอด ระเบิด บูม เร็ว เรารีบไปต่อเพื่อช่วยไดโนเสาร์กันเถอะนะ แลสดูนั่น น้ำแข็ง มีน้ำแข็ง3 ก้อนอยู่ตรงนั้นแหละ และอีกหนึ่งเพิ่งโผล่ขึ้นมา มีก้อนน้ำแข็งรวมทั้งหมดกี่ก้อนกัน 4 ใช่ ช่วยฉันจัดการทีสิ นับถึง 4 พร้อมกันนะ 1 2 3 ระวังเบลสมีอีก2 ก้อนข้างหน้า 4 และอีก 3 เพิ่งโผล่มา มีก้อนน้ำแข็งรวมทั้งหมดกี่ก้อนนะ 5 ใช่ จัดการมัน นับถึง 5 พร้อมกันนะ 1 2 3 4 5 เย้ ดูสิดูเกือบถึงพวกไดโนเสาร์แล้ว ระวัง มีมาอีก 4 ก้อน เพิ่มอีก 3 มีน้ำแข็งทั้งหมดกี่ก้อน 7 ไง ไปลุยกัน นับถึง 7 พร้อมกันนะ 1 2 3 4 5 6 7 โอ้โห เราทำได้ รอก่อนไดโนเสาร์เซกจะช่วยเองเซกเซกดีใจที่ได้ช่วยนะ งั้นไปกันไดโนเสาร์เราจะส่งกลับไปที่พาเหรดนะ การที่เราจะไปสนามแข่งรถกระทิงดุได้ ดูเหมือนว่าขั้นแรกเราต้องผ่านที่เหล่านี้ มีหน้าผายักษ์ด้วยนี่ ฮะสงสัยจังว่าทำไมถึงเรียกว่าหน้าผายักษ์ว้าวว้าวว้าวแบบนี้สินะ และแน่นอนไกลจากอีกฝั่งมากเลย ว้าวอะไรกันล่ะเนี่ย ว้าว ดูน้ำพุร้อนพวกนั้นสิ มันปะทุไอ้น้ำออกมาได้เยอะมากๆเลย ชิววิน้ำพุร้อนทำแบบนั้นได้ยังไงกันนะ มาดูกัน เปลี่ยนไปสู่โหมดมองดูภาพ มีบ่อน้ำร้อนอยู่ลึกมากจากใต้แผ่นดิน และเมื่อมันร้อนถึง 100 องศาเซลเซียส มันก็จะเริ่มเป็นฟองปุดๆ และก็กลายเป็นไอน้ำที่เรียกว่าการเดือด และเมื่อน้ำเดือดทำให้เกิดไอ้น้ำมากมายที่ไม่สามารถระเหยไปไหนได้ครับบูม มันก็เลยประทุจากพื้นขึ้นมาเลย
เฮ้ยสตาร์ล่าฉันคิดอะไรออกละจะเป็นไงนะถ้าเราขี่น้ำพุที่พุ่งจากน้ำพุร้อนน่ะ ฉันพนันได้ว่าน้ำพุร้อนจะพาพวกเราข้ามหน้าผายักษ์แห่งนี้ไปได้อย่างแน่นอนเลย มาเร็ว ดูที่ข้างล่างกันว่าต่อไปนี้น้ำพุร้อนบ่อไหนจะปะทุออกมา จำไว้นะ เมื่อน้ำเริ่มเดือดขึ้นมา ก็หมายความว่าน้ำพุร้อนจะปะทุออกมา ดูให้ดีๆนะ บ่อน้ำบ่อไหนที่กำลังจะเดือด บ่อตรงกลางใช่ น้ำกำลังเดือดและพร้อมกลายเป็นไอน้ำเร็วสตาร์ล่ากระโดดขึ้นไปบนบ่อตรงกลางเลย ลุยแล้วนะยี่ห้อวู้วู้ฮ่าฮ่าฉันทำได้ เอาล่ะเบลสถึงเวลาที่เราต้องขี่น้ำพุร้อนกันแล้ว มาเร็ว ช่วยกันคิดว่าบ่อไหนที่จะปะทุเป็นบ่อต่อไป ดูให้ดีๆนะ บ่อไหนที่กำลังจะเดือดขึ้นมาแล้ว บ่อนั้นถูกต้อง มันจะปะทุแล้ว เร็วเข้าเบลส เกาะไว้สำเร็จ สุดยอดไปเลย วู้ฮู้ลงมาได้สวยเลยพักพวกลงมาฮ่าฮ่าไปกันเร็ว เราไปกันต่อเถอะ เย้เฮ้สนามแข่งรถกระทิงดุมาทางนี้กันเลย